บรรยากาศกีฬาสีโรงเรียนไอรินนะคะโรงเรียนอยู่เย็นวิทยาวันนี้ไอรินก็ร่วมกิจกรรมด้วยฮะไปชั้น 2เมื่อกี้เขาบอกของนี่ไหมร่วมกิจกรรมเดินพาเลทนะคะเป็นคนเก็บชาแต่ดูชุดคนเก็บชาดิทำไมชุดคนเก็บชาเหมือนมองโกโลของแต่ละสีนะคะเป็นสาวมองโกขนาดนี้ให้นักเรียนนะคะไปรวมสวยมากคือชุดสวยมากตอนที่แม่ไปเอาชุดตกใจนึกว่าคนเก็บชาจะใส่ชุดแมวแล้วสะพายตะกร้าเก็บชาอะไรอย่างเงี้ยเอาแล้วแม่ให้ดูนี่รายละเอียดชุดนะคะบอกงานปักดีเทลแบบเดินตอนนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้ปกครองนะคะเก็บผ้าเก็บไม่ได้หนักแค่ชุดก็หนักแล้วนะคะเก็บชาอีกหนักแย่เลยพี่ทำไมเยอะสวยมากป.6 นะคะเหนื่อยแล้วเหรอนี่ดูต้นหอมก็น่ารักเป็นอะไรนะคะชาวเผ่าชนเผ่าเขาอยู่ภาคเหนือนะคะเขาใส่คอนเซ็ปต์ภาคเหนือนี่สาวชาวเหนือนะคะ1 2 3เด็กกำลังแต่งตัวกันอยู่โอ้โหดำเมเยอร์สวยมากเลยนะคะสีชมพูเห็นไหมน้องๆเห็นไหมสวยมากเลยบรรยากาศคึกคักมากเลยนะคะตอนนี้คุณครูอะไรก็เตรียมตัวนะคะอันนี้สีน้ำเงินสีฟ้านะคะเป็นแบบภาคใต้อันนี้เป็นสีส้มนะคะนอตเธอก็มีเด็กๆนะคะสงสัยว่าทำไมเป็นอีสานเหนือนะคะนอร์ทอีสต์นะคะสีชมพูของไอรินนะคะกับไอเดียเป็นนอร์ทนะคะภาคเหนือสวยมากเลยโคมีเป่งด้วยนะคะอัตลักษณ์ของแต่ละภาคนะคะตรงนี้เป็นสีเขียวนะคะเป็นแบบภาคกลางนะคะเซ็นทรัลนะคะก็คือมีผลไม้ภาคกลางอะไรอย่างเงี้ยมีตลาดน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็แต่มีที่มานะของบรรยากาศสวยงามมากอัตลักษณ์ของภาคอีสานนะคะคราวนี้ก็พายเดียไปส่งห้องก่อนนะใช่ไหมคะอ๋อจะสะพายกระเป๋าไอเดียไปฝากไว้กับครูฝนตกมากเลยอ่ะโอ้โหวันนี้ไม่ต้องถอดรองเท้าสวยจังเลยค่ะดูเพียงนิดาสวยจังดูสิมาสีชมพูเริ่มตั้งอุปกรณ์อยู่หน้าสแตนเชียร์นะคะตั้งขบวนแล้วนะคะสีชมพูไอรินใส่ชุดนี้อยู่คนเดียวเหรอตรงสีส้มไม่เอาป้ายสียังไม่มาตรงส้มมาดิ
ก็แค่ สีส้มนี่แรงฤทธิ์มากเลยนะคะเชยร์ลีดเดอร์ชุดน่ารักมากนี่ดูดัมเบลเยอร์ของโรงเรียนนะคะถือป้ายโรงเรียนนะคะสวยงามมากมีป้ายภาษาจีนภาษาอังกฤษนะคะและภาษาไทยก็คือเรียนกัน3ภาษานั่นเองนะคะมีป้ายของกีฬาสีนะคะอยู่ในเกณฑ์ต่อไปก็พระบรมฉายาลักษณ์นะคะความเคารพกันนะคะมีน้องอันนี้เป็นที่ออกแบบรูปนะคะอันดับที่1อันดับที่2แล้วก็อันดับที่3นะคะแล้วก็ที่อยู่ที่เสื้อกีฬาสีนะคะไม่คาดด้วยนะคะสีเขียวภาคกลางนะคะนี่ก็จะเป็นอัตลักษณ์ของภาคกลางนะคะเราไม่เลือกสีเขียว เปลี่ยนสัญลักษณ์ไม่ได้ทำนะคะเสียบ CP ค่ะ บอกว่าเป็นเสียง CP นะคะอีกหน่อยนะคะ And we are honored. Thanks for coming to wait. I don't know. ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Okay, we welcome you. มีเมืองหลักเมืองรองต้องรอง Central and ยิงเที่ยวยิงเทนะคะโอ้โหเข้าคอนเซ็ปต์ของการท่องเที่ยวเลยนะคะ เที่ยวไทยเทนั่นเองนะคะ มีภาคกลางนะคะ อุ้ยอะไรเนี่ยไอ้น่ารักนะคะน่ารักมากเลยอ่ะ Central and พุ่งยุ้ยมาก Okay. เดี๋ยวจะบอกว่า Amazing. นะคะ ทุกคนมีที่รับจะได้ทำงานได้นะคะ12นะคะ The song of the show. มีด้านสีเขียวขอเสียงหน่อยเร็วเฮ้มีเจ้าหน้าที่ด้วย Looking great. ตอนนี้นะคะเขาเรียกว่าในท้องถิ่น ที่ท่องเที่ยวอื่นๆ พรีเซนต์นะคะภาคเหนือนะคะนี่เลยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวนะคะรวมถึงวัฒนธรรมที่หลาก
เอาดังๆเลยดัง เล่นด้วย ตอนนี้สีชมพูดังมากเลยซื้อเราเลยนะ เต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อย โอ้ยเท่ เต้นแล้ว ตรงไหนยาวแล้วนะใส่ยังไม่เชื่อ เป็นอนุบาลเดี๋ยวอนุบาลเต้นเลยไอเดียเต้นหน่อยเต้นหน่อย เด้เด้โอ้ยท่าจะกลับห้อง เพลงจบแล้วไปแข่งเก็บบอลนะคะ ส่งไอเดียบ เก็ อบ ลไป บอล แข่ง ตีของระดับชั้นอนุบาลหนึ่งค่ะ 4 คน4 คนไปค่ะชาย5หญิง5ค่ะ Pink color is coming. See, triple players. 10 boys and 10 girls. เดย์งงอยู่ว่าให้ทำอะไร 20 เลย แม่ นะ ถ่ายเดย์แข่งเก็บบอลแม่เชียร์เดย์ตรงนี้ One team will have 20 players. 10 boys and all. เร็วเร็วเร็วทุกคนเร็วเร็วทุกคนเร็วเร็วเร็วทุกคนเร็วเร็วทุกคนเร็วเร็วนั่งลงนั่งลงนั่งลงเร็วเร็วคน
าทองไปเร็วกอดเพื่อนให้ทันเร็วแล้วเดี๋ยวเข้าห้องแล้ว Teacher John as a host. รับนักกีฬาไปรับเหรียญนะคะ มาแล้วของขวัญเดิน เมื่อกี้แม่พาไอเดียเข้าห้องไปแล้วนะคะ นี่มาดูห้องอื่นเขาแข่งกันบ้างนะคะ ยังคงเป็นกีฬาของอนุบาลอยู่นะคะ นี่ขี่จักรยาน เดี๋ยวเราแอบไปดูสีฟ้ากันก่อนนะคะสีฟ้าเต้นกันแล้วนะคะก็พี่ๆสตาฟแต่งตัวน่ารักมากเลยนะคะ เป็นภาคใต้นะคะโอ้โหมันมากมันมากพี่สตาฟแต่งตัวน่ารักมากเลยนะคะพี่ปอโขงนะคะเป็นสตาฟหนูเชียร์สีส้มนี่หนูเชียร์สีส้มนะคะไม่มีสตาฟโอ้โหเสื้อแบบอีสานแท้ๆเลยนะคะเป็นแบบนอร์ทอีสต์นะคะอีสานเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองดูพี่สตาฟน่ารักมากเลยนะคะดูแลน้องๆเจอริเดอร์กองเชียร์สีชมพูจะทำอะไรได้ไม่มากนะคะ เพราะว่าเพื่อนแตงเขาแข่งกีฬากันอยู่นะคะ ก็ตุ๊บกันอยู่ตรงนี้ เก็บแรงเอาไว้ก่อนนะคะเราไปดูสีเขียวกันนะคะดูสีเขียวกันบ้างโอ้โหงามอย่างไทยนะคะ Central and East นะคะภาคกลางนั่นเองนี่สีโหเดินใส่สบายเลยนะคะพี่ปอโหก็ไม่แพ้พี่ปอโหก็ไม่แพ้พี่ตาตาก็ไม่แพ้เลยนะคะเรื่องราวก็คือฝนตกนะคะ แล้วตอนนี้ฝนเริ่มหยุดแล้วพี่ๆสตาฟก็ต้องออกมาเช็ดสแตนให้เด็กๆนะคะ น้องๆจะได้นั่งได้ วันนี้สตาฟแต่ละสีนี่แบบเก่งมากเลยนะคะนี่ถ้าให้คะแนนสตาฟนี่ขอให้สีส้มนะตอนนี้เพราะว่าเป็นสีแรกที่แบบพอเขาประกาศปุ๊บวิ่งจูดลงมาทันทีเลยแล้วดูสีอื่นอย่างนิ่งอยู่จ้าสีที่สองที่มาก็คือที่เห็นนะคะสีชมพูภาคเหนือมา1 คนตามมาอีกแล้วนะคะเริ่มตามมาควงไม้ก่อนเลยแต่สีส้มนี่แบบลุมกันเลยนะคะนี่สีชมพูนะคะออกมาเต้นแล้ว Okay, good.
นั่งร้องเพลงไม่มีใครร้องด้วยเลย อะไรกันคะนี่ข้างหลังนี่ข้างหลังเดี๋ยวเราไปเชียร์กันหน่อยดีกว่าไปเชียร์จักรยานสีอะไรอ่ะสีฟ้าชนะเชียร์กันใหญ่เลยนะคะ คือชนะแล้วก็รับเลยอ่ะ Basketball competition. ไปเลย You in the orange. Nice run, guys. Ball over there. Okay. Yeah. และนี่นะคะบรรยากาศกีฬาสีของโรงเรียนเอลินะคะสนุกสนานมากๆเลยนะคะ ทั้งทุกสีเลยนะคะ ทั้งสีฟ้า สีส้ม สีชมพู สีเขียวคือเต็มที่กันสุดๆเลย ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ ติดตามด้วยนะคะ กิจกรรมสนุกๆของไอรีนแล้วก็ไอเดียนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม อยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกล ใจเธอวันนี้ไม่เป็นของใคร หาไม่เจอ อยากอธิษฐานให้ปาฏิหาริย์วันนั้นกลับมาได้ไหม มีเธอมีฉันไม่ว่าเรานั้นจะอยู่ที่ใด แค่หลับตาลงลืมตาเมื่อไรก็มีเธอ ช่วยดูแลกัน